สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับพบกันกับผมช่องตาตาแมคโครซิ่งครับวันนี้เราจะไปดูคุณพ่อทำอะไรนู้นสตาร์ทรถจะเอารถเทเลอร์ไปไหนเนาะคุณพ่อเจ้า SK 200เราก็จอดในโรงจอดเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะวันนี้เขาก็จะพากันไปล้างได้ยินว่าจะล้างรถไถล้างรถดำล้างรถแมคโครล้างทุกรถเลยนะคะก่อนจะเอากลับบ้านนะคะตอนนี้รถก็อยู่อู่ชายใหญ่แล้วนะคะถอยแล้วค่ะถอยมาแล้ววุ่นพ่อตินถอยรถมาแล้วบอกพ่อชี้ถอยพ่อถอยถอยมาแล้วพ่อตินจะถอยรถเทเลอร์มันใส่เจ้า SK 200หรือเปล่าใช่ไหมลูกฮะใช่ไหมครับเรียกพ่อตินแล้วพ่อครับพ่อจะเอาไปไหนจะเอารถไปไหนจะมาใส่ SK 200เหรอ SK 200ขึ้นดูหน่อย โอ้โหขึ้นได้ไหมเนี่ยมาจุ๊บกันตื่นขึ้นกับเฟียเลยอ่ะไปขี่แมคโครไปชอบมากว่าแต่ได้ขี่เนี่ยวันนี้จะไปล้างรถทำไมแต่งตัวหล่อแท้พ่อนี่อันนี้พ่อจะไปล้างรถนะพ่อแต่งตัวหล่อมากเลยวันนี้ควันตะลุ่มเอาพ่อระวังเอาเร็วขนาดอ่ะนั่นเกือบชนหลังคาค่ะสูงมากเก็บมือได้แล้ว
ญ่มากอ่ะจะขึ้นได้ไหมคะนี่ใหญ่มากเลยแดดแรงมากเลยค่ะโซนคุณปู่รอแล้วนะคะ คุณปู่เทียบชานชลารอเจ้า SK 200แล้วนะคะ ลองขึ้นดูว่าจะขึ้นได้มาแล้วค่ะเสียตินจะพาตาต้าน้อยเอาเจ้า SK 200ขึ้นกับคุณปู่ค่ะขึ้นเทรลเลอร์คุณปู่ลองดูนะคะว่าจะขึ้นได้ไหมว้าวเอาใหม่ตั้งลำใหม่ไม่ตรงได้ครึ่งเดียวค่ะได้ครึ่งเดียวโอ้โหลอยแล้วค่ะโอ้คุณปู่ลอยแล้วไหวไหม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 โอ้ยเสียวเลยค่ะโอ้คุยกลัวลูกชายไม่กลัวเลยตาไม่กลัวเลยค่ะนั่งนิ่งเลยนุ่นว้าวว้าวคุณปู่ลอยฟ้าโอ้
ได้ไหมอ่ะหาเหลี่ยมหามุมก่อนค่ะเอาเสียวเลยท่านี้เห็นกระตูดนิดหน่อยพ่ออีกนิดอีกนิดนึงโอ้เจ้า SK 200 ขึ้นคุณปู่ได้ค่ะครั้งแรกเลยนะคะนี่ฮะยังไม่ชนถอยมาอีกได้อีกพออีกนิดพอโดนโซ่แล้วโดนโซ่ฮะมันโดนโซ่เครื่องสูบลมอ่ะเนี่ยลอยหน้าลอยฮะไม่ได้แล้วไม่ได้คุณปู่สั้นกว่าถ้าไม่มีเครื่องปั๊มลมอ่ะได้นะฮะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะในที่สุดเจ้า SK 200 ก็ขึ้นคุณปู่ได้ค่ะแต่ถ้าไม่ติดตัวนี้นะคะน่าจะขยับเข้ามาได้อีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องตาแมคโครซิ่งค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ